สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Want to T กับผม TM w a r m i l l i o n สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของสตอรี่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มคลิปเนี่ยผมจะแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะครับให้ไปดูคลิป Campaign Structure กับ Your Story Your Character ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีเนื้อหาที่ผมยกมาและกล่าวถึงอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ลงลึกในเนื้อหาเหล่านั้นเพิ่มเติมนะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยบางทีถ้าทุกท่านไม่ได้ดูมาก่อนเนี่ยอาจจะเกิดความสับสนได้นะครับเอาละครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของพล็อตนะครับว่าตัวพล็อตเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรเรื่องที่2เนี่ยผมจะมาพูดถึงว่าสตอรี่ใน TRPG เนี่ยมันมีกี่ชนิดแต่ละชนิดเนี่ยมันคืออะไรและเรื่องที่3เนี่ยผมจะขอพูดถึงว่าก่อนที่เราจะสร้างสตอรี่ขึ้นมาสักเรื่องนึงเนี่ยเราจะต้องกำหนดอะไรก่อนอย่างที่4ผมจะพูดถึงเรื่องที่ว่าเราเนี่ยจะเชื่อมพล็อตต่างๆเข้าด้วยกันได้ยังไงอย่างที่5หรือก็คืออย่างสุดท้ายเนี่ยผมจะแนะนำเครื่องมือที่จะช่วยทุกท่านในการจัดการกับพล็อตให้มันง่ายขึ้นสำหรับทุกท่านเองเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยพล็อตคืออะไรพล็อตก็คือเหตุการณ์หนึ่งหากทุกท่านยังจำกันได้ถึงภาพนี้เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นได้เพราะคอนฟลิกต์หรือความขัดแย้งของพล็อตเซตติ้งและคาแรคเตอร์นั่นเองถึงตอนนี้บางทีทุกท่านอาจจะงงๆไปบ้างว่าสตอรี่กับพล็อตในส่วนที่ผมอธิบายไปเนี่ยมันต่างกันยังไงในเมื่อพล็อตก็คือเหตุการณ์หรือก็คือสตอรี่เหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใช่ครับพล็อตมันก็คือสตอรี่นั่นแหละแต่ที่ผมต้องแยกมันออกเป็น2 คำเนี่ยเพราะว่าสตอรี่ก็คือเรื่องราวโดยรวมทั้งหมดของเนื้อเรื่องหรือแคมเปญส่วนของคำว่าพล็อตในวงกลมๆเนี่ยมันคือส่วนของสตอรี่ที่ย่อยลงไปอีกที่เรานำมันมาขยายเน้นย้ำโรแมนติไซส์แล้วเราก็เอามันเนี่ยมาขัดแย้งกับตัวเซตติ้งและคาแรคเตอร์โดยตรงนั่นเองดังนั้นแล้วเนี่ยตัวสตอรี่หลักของเนื้อเรื่องทั้งหมดกับตัวพล็อตที่เป็นส่วนย่อยนั้นน่ะมีหลักการการสร้างหรือเทคนิคที่มันต่างกันไหมผมคงจะตอบว่าไม่ครับมันไม่ได้ต่างกันเพราะการที่เราทำสตอรี่หรือก็คือพล็อตอันใหญ่สำหรับแคมเปญเนี่ยในส่วนของพล็อตย่อยคือส่วนที่เราดึงมาจากสตอรี่ใหญ่นั่นเองเอามันมาขยายความและมองลงไปในแง่มุมของการทำนำคอนฟ lict ดังนั้นแล้วเนี่ยหลักการต่างๆของพล็อตย่อยถูกกำหนดมาแล้วโดยพล็อตใหญ่ของแคมเปญอาจจะมองในเรื่องของพล็อตเนี่ยและยังสามารถขยายพล็อตหรือมองเนื้อเรื่องในอีกมุมหนึ่งได้อีกด้วยอันเป็นที่มาของชื่อคลิปนี้ Write Your Story นั่นเองผมเคยบอกไปแล้วในคลิป Campaign Structure ว่าตัวผมนั้นแยกโครงสร้างออกจากสตอรี่อย่างชัดเจนในตัวโครงสร้างผมได้มีการแบ่งชนิดของมันออกเป็น Railroad Linear และ Sandbox ตัวสตอรี่เองก็มีชนิดเช่นเดียวกันโดยผมนั้นได้แบ่งสตอรี่ใน TRPG นั้นออกเป็น2 ประเภทแรก Travel เป็นการเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งไม่ว่าทุกท่านจะทำอะไรไว้ในจุด A เนี่ยมันจะไม่ส่งผลกระทบมาสู่จุด B เช่นหากผู้เล่นต้องการสู้กับกอบลินในป่าผู้เล่นก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาน้ำมันที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ยจุดไฟเผาป่าซะเลยจากนั้นเนี่ยผู้เล่นก็บังเอิญไปพบกับเด็กสาวที่ต้องช่วยพอดีแล้วก็เลยเดินไปส่งเควสที่หมู่บ้านแล้วก็เดินทางต่อไปที่เมืองถัดไปทิ้งป่าที่เผาเอาไว้อยู่ตรงนั้นแหละ และป่าที่เผาเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรสู่เมืองที่ผู้เล่นเดินทางไปต่อมีอย่างมากก็คือคนที่เขากล่าวถึงเฉยๆและนี่ก็คือสตอรี่ประเภทแรก Travel สตอรี่ประเภทถัดไปก็คือ Small Town คือประเภทที่ผลกระทบที่ทำไว้ส่งผลต่อสตอรี่ทั้งหมดเหมือนกับตึกที่มันถล่มลงมาส่งผลกระทบต่อสิ่งอื่นๆในเมืองทั้งหมดเช่นเหล่าเพลเยอร์ที่เดินทางมาถึงเมืองเนี่ยอยู่ๆก็ได้ถูกบังคับเกณฑ์ทหารให้ไปปกป้องเมืองเพราะอยู่ๆใครที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยได้เผาป่าไว้และทำให้มอนสเตอร์ทั้งหมดในป่าเนี่ยอพยพออกมาจากป่าหนีไฟป่ามาแล้วเข้าจู่โจมเมืองโดยผู้เล่นเนี่ยโดนทหารเนี่ยบังคับส่งผู้เล่นไปแนวหน้าติดป่าหน้าตัวเมืองเลยใช่แล้วครับทุกท่านยังจำกันได้ผมกำลังพูดถึงตัวอย่างจากแคมเปญที่ผมยกตัวอย่างมาตลอดในทุกๆคลิปในซีรีส์ How to GM นี้ทุกท่านจะเห็นว่าตัวผมนั้นให้อิสระในการตัดสินใจในเนื้อเรื่องแก่ผู้เล่นขณะที่ยังคงโครงสร้างเอาไว้อยู่โดยสรุปแล้วสตอรี่ไทป์ทั้ง2 ชนิดนี้เราจะแบ่งตามคำ1 คำหรือก็คือผลกระทบนั่นเองเรื่องที่3จะสร้างพล็อตต้องเตรียมอะไรก่อนวันนี้ผมจะมาถึงพล็อตในแง่ของสตอรี่ว่าการจะสร้างสตอรี่ขึ้นมาสักเรื่องนั้นเราต้องวางแผนถึงอะไรกันก่อนการจะสร้างพล็อตหรือเนื้อเรื่องขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งนั้นมีสิ่งที่ต้องคำนึงถึงและกำหนดมันก่อนอยู่3 สิ่งด้วยกันอย่างแรกก็คือ
Promise หรือก็คือทีมโทนและมูดของเนื้อเรื่องที่คุณต้องการทำให้เพลเยอร์หรือผู้อ่านเนี่ยรับรู้เวลาเข้าไปเล่นว่าต้องเจอกับอะไรประมาณหากทุกท่านยังจำกันได้ที่ผมกล่าวถึงการนำไอเดียไปทำเป็นสตอรี่ผมได้กล่าวถึงการนำคอนฟ lict ไปทำเป็นทีมแค่นั้นก็พอนี่ยังมีอะไรที่เราต้องกำหนดกันอีกเหรอสิ่งนั้นก็คือโทนและมูดนั่นเองตัวโทนและมูดค่อนข้างจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับคำบรรยายบทบรรยายหรือก็คือเซตติ้งนั่นเองในคลิปนี้เนี่ยผมจะยังไม่ลงในส่วนของเซตติ้งซึ่งผมจะยกไปกล่าวถึงในคลิปหน้านะครับผมรู้ว่าบางทีก็อาจจะได้ยินคำพูดนี้บ่อยจนเบื่อนะฮะ แต่ว่านั่นเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าการที่เราจะสร้างเรื่องราวขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องไปด้วยกันมันเชื่อมโยงถึงกันตลอดเวลากลับมาที่เรื่องโทนและมูดกันต่อโทนเนี่ยคือสิ่งที่ผู้แต่งรู้สึกเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นๆโดยจะถูกสื่อออกมาผ่านคำพูดและการกระทำของตัวละครรวมถึงบทบรรยายอีกด้วยส่วนมูดคือสิ่งที่ผู้เล่นรู้สึกจากเหตุการณ์นั้นๆแน่นอนนะครับว่าผมคงไม่ต้องบอกว่าทั้งโทนและมูดเนี่ยมันควรจะไปทางเดียวกันหากให้ผมยกตัวอย่างก็คือหากตัวละครหรือ NPC ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยได้จากไปยังไม่มีวันหวนกลับตัว GM เนี่ยได้พยายามบรรยายให้เห็นถึงความเศร้าความผิดหวังความซีเรียสและน่าสงสารหากแต่สิ่งที่เพลเยอร์กระทำนั้นได้เลือกที่จะเปลี่ยนมูดของเนื้อเรื่องให้มันเป็นตลกขบขันซึ่งแน่นอนว่าใน TRPG เนี่ยเราไม่สามารถคุมการกระทำของตัวเพลเยอร์ได้อยู่แล้วนะดังนั้นฉากนี้ที่มันควรจะได้อารมณ์เศร้าโศกนะควรที่จะประทับใจในแง่นั้นเนี่ยก็จะเกิดอารมณ์ที่มันแปลกประหลาดขึ้นมาห่างไกลจากคำว่าน่าประทับใจนะเช่นเดียวกันกับตัว GM หากตัว GM เนี่ยไม่สามารถปรับโทนให้เข้ากับเพลเยอร์ได้บ้างเนี่ยก็นับว่าขาดโซเชียลสกิลหรือทักษะการเข้าสังคมอันเป็นทักษะพื้นฐานและสำคัญในการเป็น GM เช่นเดียวกันเกม TRPG นั้นมันคือสื่อชนิดหนึ่งที่มันไม่เหมือนกับชาวบ้านนะฮะมันคือสิ่งที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็น GM หรือเพลเยอร์ก็ตามเนี่ยเป็นคนร่วมกันสร้างเนื้อเรื่องขึ้นมาชัยชนะของ GM ก็คือความสนุกของทุกคนบนโต๊ะรวมถึงตัว GM เองด้วยดังนั้นผมจะพูดว่ามันเป็นปาร์ตี้เกมก็ไม่ผิดนักหากทุกท่านเนี่ยต้องการเรื่องราวที่ดีเนี่ยนั่นหมายถึงทุกคนต้องพยายามร่วมมือกันนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อความเข้าใจในเรื่องของ Promise ที่มันมากขึ้นผมจะขอยกตัวอย่างจากภาพยนตร์ดังใกล้ตัวเรานะ Dungeons and Dragons Honor Amongst Thieves What is that again? It's an owl bear. สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะจะมีการสปอยเนื้อหานะครับเอาล่ะเมื่อเราพูดถึง TRPG แล้วพวกเราเกมมาสเตอร์เนี่ยไม่สามารถบอกทีมที่เราสร้างเป็นตรงๆได้หากผมจะขอยกเอาตัวอย่างของภาพยนตร์ Dungeons and Dragons มาอธิบายเนี่ยตัว Promise หรือก็คือทีมของมันในแง่มุมของผมแล้วก็คงจะเป็นความรักไม่ใช่การไขว่คว้ามาหากจะเป็นการกลับมาให้ความสำคัญกลับมามองซึ่งสิ่งที่อยู่ข้างตัวเราตั้งหากเราบอกทีมนี้กับผู้เล่นเนี่ยแน่นอนว่าผู้เล่นก็คงจะงงและบอกไปก็คงไม่เข้าใจนะหากทุกท่านได้ดูเทรลเลอร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่มันบอกทุกท่านก็คือมูดและโทนนั่นเองมูดและโทนของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่บอกเราเนี่ยที่เป็นคนดูหรือผู้เล่นเนี่ยมันก็คือแฟนตาซีไฟติ้งฟันนี่ประมาณนี้ครับให้คนที่เขาก็จะเข้าไปดูหนังเนี่ยเขาเตรียมตัวเตรียมใจกันเล็กน้อยนะและแน่นอนว่าตัวหนังเนี่ยเราเนี่ยควรที่จะเริ่มถึงและแทรกทีมของตัว GM นะหรือผู้เขียนบทตั้งแต่ช่วงแรกๆเช่นกันเหมือนในภาพยนตร์นะครับที่พระเอกเนี่ยเล่าย้อนความหลังให้คนดูให้ได้รู้ว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับความรักและดราม่าแทรกเข้ามาด้วยทุกท่านจะถามว่าทีมนั้นต่างจากมูดและโทนยังไงผมก็คงจะตอบได้ว่าทีมนั้นคือเนื้อหาสาระสำคัญที่เราอยากจะสื่อให้กับผู้ที่เข้ามารับสื่อของเราขณะที่มูดและโทนเนี่ยมันคืออารมณ์ที่เราเนี่ยอยากให้เขาได้รับกลับไปหากเรายึดทีมเดิมความรักไม่ใช่การไขว่คว้ามาหากจะเป็นการกลับมามองและให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ข้างเราต่างหากทีมเดิมเนี่ยครับแล้วผมจะมาเปลี่ยนมูดและโทนของมันการต่อสู้การเล่าเรื่องและการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงรวมถึงคำบรรยายก็จะเปลี่ยนไปเมื่อคนดูเทรลเลอร์หนังเนี่ยทีมกระโทนที่เขาได้เนี่ยก็อาจจะเป็นไฟติ้งแฟนตาซีดราม่าเป็นต้นเอาล่ะครับผมรู้ว่าทุกท่านไปรับชมคลิป How to Roleplay ของผมท่านอาจจะมีคำถามขึ้นมาในหัวว่าในคลิปบอกว่าจะโรลเพลย์ให้ดีคนที่จะรู้ทีมก่อนแต่ในเมื่อคลิปนี้ดันบอกว่าบอกทีมไปก็ใช่ว่าเพลเยอร์จะเข้าใจถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงนะคำตอบก็คือหากหนังเนี่ยมีเทรลเลอร์นะครับหนังสือนิยายเนี่ยมีปกหลัง TRPG เราก็มีคำเกริ่นและชื่อของแคมเปญเช่นเดียวกันนะครับสมมุติผมอยากให้
ผู้เล่นเนี่ยมาเล่นแคมเปญของผมสักแคมเปญหนึ่งนอกจากเรื่องพื้นฐานอย่างระบบอะไรเล่นด้วยอะไรวิธีไหนแล้วผมก็ยังจะใส่คำเกริ่นไว้อีกด้วยและนั่นก็คือคำเกริ่นที่ผมใส่ไว้ทั้งหมดสำหรับทีมความเจริญทางด้านวัตถุนั้นต้องแลกมาซึ่งความเสื่อมถอยทางด้านจิตใจจากคลิปตัวอย่างเดิมของผมหากจะถามว่าทั้งหมดนี้มันพอแล้วเหรอสำหรับการบอกทีมแก่ผู้เล่นผมก็คงจะตอบว่าไม่ครับมันยังไม่พอและนั่นก็คือความท้าทายของสายผลิตทุกคนนะในช่วงเวลาและงบที่จำกัดเราเนี่ยต้องพยายามถ่ายทอดทีมที่เราจะสื่อให้แก่ผู้เล่นผู้อ่านหรือผู้ชมเนี่ยให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่ออย่างแจ่มแจ้งสำหรับ TRPG ก็คือคำบรรยายนั่นเองโดยเราเนี่ยจะถ่ายทอดมันออกไปในช่วงต้นของเรื่องราวหรือที่เราเรียกว่า Introduction นั่นเองสำหรับหัวข้อถัดไปอย่างที่2ที่เราต้องคำนึงถึงในการสร้างพล็อตก็คือโปรเกรสหรือก็คือการดำเนินเรื่องให้มันมีความคืบหน้าตรงไหนที่เนื้อเรื่องไม่มีความคืบหน้าเนี่ยในภาษานิยายเขาเรียกกันว่าตกท้องช้างซึ่งเป็นสิ่งที่สื่อถึงความไม่ละเอียดของผู้แต่งเพราะโปรเกรสมักจะเป็นสิ่งแรกที่เราดูเมื่อเราย้อนกลับมาอ่านทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งและจะเป็นสิ่งแรกที่เราตัดออกไปหากเนื้อเรื่องส่วนนั้นเนี่ยมันไม่มีโปรเกรสแน่นอนว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถใช้สิ่งนี้ได้กับTRPG ในรูปแบบแซนด์บ็อกซ์ที่มีไซส์สตอรี่หรือไซส์เควสต์มากมายนะฮะแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยในไซส์สตอรี่เนี่ยเราก็จำเป็นต้องทำให้มันมีโปรเกรสที่ชัดเจนในตัวของมันเองหากทุกท่านยังจำที่ผมอธิบายในเรื่องของคาแรคเตอร์กันได้ถึงกราฟทั้ง3นี้การขยับกราฟทั้ง3นี้ก็คือโปรเกรสนั่นเองถ้าอาจจะสงสัยว่าทำไมผมได้โชว์ภาพนี้นะในส่วนของคาแรคเตอร์แทนที่จะเป็นภาพนี้แน่นอนว่านี่เกี่ยวข้องกับโปรเกรสโดยตรงเหมือนกันเพราะมันคือการผลักผู้เล่นไปข้างหน้าตามบล็อกเรื่องราวนะให้มันจบลงแต่ที่ผมเอาภาพนี้ขึ้นมาแทนเนี่ยเพราะว่าผมต้องการที่จะสื่อและเน้นย้ำให้ทุกท่านรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะดำเนินเนื้อเรื่องผ่านตัวละครไม่ใช่พล็อตเวลาบรรยายเนี่ยเราบรรยายผ่านสิ่งที่เพลเยอร์รับรู้และสัมผัสมันให้เขาได้เกิดซึ่งความรู้สึกในตัวของเขาผ่านบทบรรยายของคุณดึงเขาออกมาให้อยู่ในโลกของการโรลเพลย์ให้เป็นเทเบิลท็อปโรลเพลย์เกมของคุณหัวข้ออย่างสุดท้ายที่เราต้องคำนึงถึงเมื่อเราสร้างอย่างที่3ก็คือ Play Off หรือก็คือสิ่งที่ผู้อ่านหรือเพลเยอร์เนี่ยจะได้รับเมื่อเราดำเนินเรื่องจนจบในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นไอเดียของแคมเปญนี้ที่ผมได้กล่าวไปในต้นคลิปข้อมูลการพัฒนาของตัวละครหรืออารมณ์ความรู้สึกต่างๆการทำ Pay Off นั้นสามารถแบ่งออกง่ายๆเป็น4อย่างแรกก็คือ Pay Off ประเภทsatisfy หรือก็คือความพึงพอใจคนเล่นหรือคนอ่านเนี่ยจะรู้สึกพึงพอใจเมื่อพวกเขาได้ pay off ตามที่เราเนี่ยได้พรมิสกับเขาไว้ประเภทที่2ก็คือผมขอเรียกไอ้สิ่งที่มันมีรสขมติดในปากนี้ว่า not 100% satisfy ก็แล้วกันนะครับมันคือการที่คนเล่นเนี่ยได้สิ่งที่เขาต้องการใน promise แต่ว่าไม่ได้ทั้งหมดยกตัวอย่างเช่น The Amazing Spider-Man แม้ว่าสุดท้ายเนี่ย Spider-Man จะจัดการตัวร้ายได้และได้เป็นฮีโร่เต็มตัวแต่ Spider-Man เนี่ยก็ต้องเสียรักแรกของเขา Gwen Stacy ไปประเภทอย่างที่3ก็คือ Twist มันก็คือการหักมุมนั่นเองการจบแบบนี้เนี่ยเราต้องระมัดระวังในการใช้เป็นอย่างมากเพราะการไม่ให้ในสิ่งที่เราทำการ promise ไว้นั้นก็คือทำให้ผู้เล่นหรือผู้อ่านเนี่ยไม่ satisfy ซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าไม่แฮปปี้นะการจบแบบทวิสต์นั้นอาจจะทำลายสิ่งดีๆทั้งหมดที่เราทำมาดังนั้นเนี่ยการจบแบบทวิสต์เนี่ยเราจะต้องทำยังไงคำตอบก็คือเราจะต้องทิ้งคลูหรือก็คือหลักฐานตัวบอกใบ้สัญญาณบางอย่างไว้ตามเนื้อเรื่องให้ผู้เล่นหรือคนอ่านเนี่ยค่อยๆตังหิดใจว่าฉากจบเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบทวิสต์ให้เขาตามทันเวลาที่เราเฉลยฉากจบแบบหักมุมในตอนสุดท้ายเนี่ยตัวเพลเยอร์หรือผู้อ่านเนี่ยก็จะได้รับความ satisfy จากความผมคาดไว้แล้วนั่นเองอย่างที่4มันคือการจบแบบอันโนหรือก็คือไม่บอกนั่นเองว่าตัวเอกจะได้ตามที่ผมมิสไว้หรือไม่ให้ไปคิดเอาเองแบบหนังเรื่อง Inception ที่สุดท้ายแล้วไม่ได้บอกว่าตัวเอกออกจากความฝันได้หรือเปล่านั่นเองสื่อ TRPG นั้นมันไม่เหมือนกับสื่ออื่นพวกเรานั้นมีซึ่งอิสระแห่งทางเลือกและเรื่องราวแต่เรามีโครงสร้างที่ต้องยึดถือมีสตอรี่ที่ต้องทำตามทั้งนั้นแล้วอิสระของผู้เล่นนั้นมันอยู่ที่ไหนผมก็คงจะตอบได้ว่ามันอยู่ที่นี่แล้วในสตอรี่นั่นเองจากประสบการณ์ของผมก็เรา GM เนี่ยต้องยึดถือไว้ซึ่งโครงสร้างของแคมเปญเพราะยิ่งเรายืดมันออกไปเท่าไหร่เนี่ยข้อความที่เราอยากจะสื่อออกไปสู่ผู้เล่นเนี่ยมันก็ยิ่งจางหายมากไปเท่านั้นเพราะงั้นแล้วในส่วนของสตอรี่นี่เองที่ผมจะให้อิสระแก่ผู้เล่นปกติแล้วเวลาพวกเรา GM เนี่ยถักทอเรื่องราวขึ้นมาเนี่ยพวกเราเนี่ย
ย่อมต้องคิดถึงจุดจบหรือคือ pay off ไว้อยู่แล้วแต่เนื่องจากมันเป็น TRPG ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะคิดถึง pay off เผื่อไว้ในหลายกรณีด้วยเช่นกันแม้ว่าเราจะเล่นกันแค่วันช็อตก็ตามอย่าไปยึดติดกับ pay off ที่เราเซตไว้มากนะแล้วก็อย่ากกลัวการเปลี่ยน pay off เพราะผมเชื่อว่า pay off ที่ผู้เล่นได้เป็นคนกำหนดเองนั้นตัวผู้เล่นย่อมรู้สึกพึงพอใจกับทางเลือกที่เขาได้เลือกเองอยู่แล้วหรือพูดง่ายๆก็คือเราควรที่จะเตรียมฉากจบไว้หลากหลายแบบนั่นเองเอาละครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านลงลึกขึ้นไปอีกนิดนึงในส่วนของตัวลูกศรของล็อกพวกนี้ในเมื่อสตรัคเจอร์คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามลำดับเหตุการณ์ว่าที่ไหนเมื่อไหร่เพื่อให้ตัวละครเนี่ยไปสู่เป้าหมายหลักหรือก็คือบทสรุปสุดท้ายแต่ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างบล็อกล่ะเหตุการณ์ได้สำเร็จหรือสำเร็จแต่ไม่100%หรือไม่สำเร็จเลยแล้วมันเกิดผลยังไงและสุดท้ายตัวละครเอาไปแก้ปัญหาอย่างไรหรือก็คือผลกระทบจากที่เพลเยอร์ได้เลือกกระทำบางสิ่งบางอย่างลงไปนั่นเองแน่นอนว่าเราคงไม่สามารถลงรายละเอียดในทางเลือกของผู้เล่นได้ครอบคลุมขนาดนั้นและเวลาเพลเยอร์เลือกที่จะกระทำบางอย่างที่เรานั้นไม่ได้เตรียมมาผมก็จะบอกตามตรงว่าเราก็คงต้องด้นสดเอากันหน้างานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดของตัว GM ว่าเขานั้นได้เตรียมไว้มากขนาดไหนอยากจะทุ่มเทเวลาให้กับแคมเปญนี้มากขนาดไหนนั่นเองซึ่งแน่นอนหาก GM ทุ่มเวลามากเราก็ใช้การ improvise น้อยและหากเราทุ่มเวลาให้กับมันน้อยเราก็ต้องพึ่งการ improvise เยอะนั่นเองในขณะเดียวกันกรณีที่เราเล่นกันหลายเซสชันเราสามารถเตรียมการล่วงหน้าได้ในกรณีที่ผู้เล่นทำอะไรที่เราไม่คาดคิดหรือผลลัพธ์แปลกๆที่มันเกิดขึ้นมาแบบงงๆหรือทำอะไรผิดพลาดขึ้นมาเราสามารถนำความรู้จากหัวข้อนี้เนี่ยไปใช้เตรียมการได้ก่อนที่เซสชันถัดไปจะเริ่มขึ้นนั่นเองเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับผมขอยกตัวอย่างไปพร้อมๆกับอธิบายนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง Dungeons and Dragons ในภาพยนตร์เนี่ยมันจะมีภารกิจหนึ่งอีกกลุ่มตัวละครหลักเนี่ยต้องไปเอาหมวกวิเศษเพื่อที่จะนำมาใช้เปิดคลังสมบัติแต่การจะไปเอาหมวกนี้เนี่ยจำเป็นต้องไขปริศนาเดินผ่านสะพานที่พร้อมจะถล่มลงมาได้ตลอดเวลาหากเดินพลาดและแน่นอนไซมอนหนึ่งในตัวละครหลักก็เดินพลาดก็ทำสะพานพังไปกันต่อไม่ได้แล้วไซมอนก็เลยบอกว่าไอ้กระทาที่เก็บมามั่วๆมาก่อนเนี่ยจริงๆแล้วมันคือกระทาวิเศษที่สามารถสร้างเวทเทเลพอร์ตได้จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งซึ่งแน่นอนนะตั้งแต่เล่น TRPG ก็คงจะพอเดากันได้ว่าตอนนั้นในเกมมาสเตอร์คงจะด้นสดเอาหน้างานเพื่อที่จะให้เนื้อเรื่องมันไปต่อได้และนั่นก็คือลูกศรหรือทางเลือกจากการกระทำของเพลเยอร์นั่นเองเพลเยอร์เนี่ยเจอบล็อกปริศนาที่ต้องใช้กุญแจ A หรือในที่นี้ก็คือพาลาดินหนุ่มเนี่ยมาบอกวิธีแก้ปัญหาและนำทางผ่านไปเพื่อให้ผ่านปัญหาวงกลมให้ผ่านสะพานไปได้เพื่อไปเอาหมวกแต่ในที่นี้เนี่ยตัวเพลเยอร์ได้ทำพลาดและทำให้ไม่สามารถผ่านปัญหาวงกลมที่ต้องการได้ตัวเพลเยอร์หรือในที่นี้เนี่ยก็คือตัว GM เนี่ยนะก็เลยต้นสดให้เอากุญแจ B ซึ่งก็คือกระทาที่สามารถสร้างประตูเชื่อมต่อกันเลยระยะที่มองเห็นได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว GM คงอาจจะมีแผนให้เพลเยอร์ได้กระทานี้ทีหลังเพื่อเอาไปเอากุญแจ B เพื่อใช้ในการลอบเข้าไปในปราสาทเป็นปัญหาดาวแต่ว่าตัว GM เนี่ยก็ได้ต้นสดเอากุญแจ B เนี่ยไปเพื่อแก้ปัญหาวงกลมแทนนั่นเองจบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องพล็อตต่อไปเนี่ยผมจะขอพูดถึงเครื่องมือที่จะช่วยให้ทุกท่านใช้ในการจัดการกับพล็อตนั่นเองวันนี้ผมขอมานำเสนอเครื่องมือจัดการพล็อตที่น่าใช้ยินดีต้อนรับมูดชาร์ต สิ่งนี้เนี่ยช่วยบอกถึงอารมณ์ที่เพลเยอร์หรือผู้อ่านเนี่ยควรจะได้รับในบล็อกนั้นๆเราเนี่ยจะใช้เจ้ามูดชาร์ตเนี่ยมากำหนดองค์รวมของบล็อกนั้นๆว่าเราจะรันจะเล่นมันยังไงให้องค์รวมของแคมเปญมันน่าสนใจเราเนี่ยได้แบ่งอารมณ์ที่ผู้เล่นควรจะได้รับตั้งแต่ตอนต้นหรือก็คือ Introduction ซึ่งจะเป็นส่วนของการ Promise นั่นเองส่วนของ Progress นั้นเราจะบิวอารมณ์ของผู้เล่นให้ขึ้นมาจนถึงจุด Climax หรือก็คือจุด Critical Point หรือบอสในส่วนของโครงสร้างแคมเปญนั่นเองและสุดท้ายเนี่ยจะนำไปสู่ส่วนของ Conclude ที่จะให้ Pay Off แก่เหล่าผู้เล่นนั่นเองจบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปไว้ Your Story เราเนี่ยได้อัดกันไปในเรื่องของ Story เนี่ย2คลิปเต็มๆตัวผมนั้นพยายามจะอธิบายให้มันซับซ้อนน้อยที่สุดแล้วก็ให้เห็นภาพได้มากที่สุดหากทุกท่านมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะถ้าผมมีเวลาผมจะมาตอบให้กับทุกท่านนะและคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับซีรีส์ How to GM นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ World Building ที่รอกันมานานนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีปีใหม่ครับ